สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริง Baby จิงโกะนะคะวันนี้เรากลับมาสู่โหมดคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนกันอีกรอบนะคะจริงๆเห็นว่าช่วงนี้น้องๆหลายๆคนกำลังเครียดเกี่ยวกับการเรียนเราก็เลยคิดว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เรากลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนกันอีกรอบเพื่อมันจะช่วยจุดไฟแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหลายๆคนได้จริงๆแต่ก่อนเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเรียนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเรียนเทคนิคการอ่านหนังสือสอบเทคนิคการเรียนภาษาหรือว่าแบบชีวิตช่วงมหาลัยอะไรเงี้ยคือเคยทำไปแล้วแต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งมาติดตามอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าคลิปเหล่านั้นเนี่ยมันผ่านมา2 ปีแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตแล้วก็เริ่มใหม่กันหมดเลยก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอเกริ่นในส่วนของตัวเองก่อนว่าเราจบจากนานาชาตินิวสาทร International School ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.92 แล้วก็มหาลัยเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษนะคะจบมาด้วยเกรดเฉลี่ย 3.73 ซึ่งอันนี้ก็คือจบมา3 ปีแล้วก็แน่นอนว่าเราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะเพราะว่าเพื่อนสนิทเราทั้งที่โรงเรียนแล้วก็มหาลัยเนี่ยแต่ละคนก็คือเป็นที่1ของรุ่นคือตั้งแต่ที่โรงเรียนจนมหาลัยเนี่ยเราจะถูกล้อมรอบไปด้วยเพื่อนที่แบบเก่งจริงๆแล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเราเก็บชีวิตมหาลัยมาแบบครบรสมากไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเงี้ยคือการที่เราได้เกรดแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นที่น่าพอใจสำหรับเราแล้วการได้เกรดนิยมมันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะแต่บอกเลยว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครเพราะว่ากว่าที่เราจะได้เกรดขนาดเนี้ยเราก็ผ่านแบบD C F อะไรอย่างนี้ผ่านมาก่อนเหมือนกันฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะบอกทุกเทคนิคที่เราใช้ที่มันได้ผลแล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เราจะบอกจากประสบการณ์ของเราเลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราแบบทำระหว่างเรียนหรือว่าสิ่งที่ควรรู้เร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวจะแบ่งพาร์ทเป็นก่อนเรียนช่วงเรียนแล้วก็ช่วงสอบนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนเรียนเนี่ยมี2 สิ่งที่แนะนำให้รู้ก่อนนะคะก็คือหน่วยกิตแล้วก็เกณฑ์การแบ่งคะแนนแต่ละวิชาอย่างแรกหน่วยกิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือถ้าสมมุติว่าเราไปทุ่มเต็มที่มากๆกับวิชาที่หน่วยกิตมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าวิชาที่หน่วยกิตเยอะเรากลับได้คะแนนแย่อะไรเงี้ยมันก็จะไปฉุดเกรดเราคือการตั้งใจเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการที่เรารู้น้ำหนักของแต่ละวิชาด้วยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนปี 1เนี่ยเรากลับไปดูเกรดแล้วก็แบบทำไมเกรดเรามันแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นปรากฏว่าพอไปเช็คเนี่ยเราเห็นว่าวิชาที่มันหน่วยกิตเยอะเนี่ยเราไม่ได้เกรดดีเท่าวิชาที่หน่วยกิตน้อยเกรดมันก็เลยแบบงงๆนิดนึงคือต่อให้วิชาที่หน่วยกิตน้อยมันเป็นวิชาที่เราชอบเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังต้องให้ความสำคัญกับวิชาที่หน่วยกิตเยอะเหมือนกัน2นะคะเกณฑ์การให้คะแนนเราควรรู้ว่าแต่ละวิชาเขามีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงบ้างบางวิชาอาจจะให้คะแนนโปรเจกต์กลุ่มมากกว่าการสอบหรือว่าบางวิชาเนี่ยคะแนนสอบอาจจะสำคัญที่สุดบางวิชาก็อาจจะให้คะแนน participation เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเกรดเราแน่นอนว่าสัดส่วนคะแนนอันไหนเยอะสุดเราก็จะต้องทำสัดส่วนนั้นให้ดีแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถละเลยสัดส่วนเล็กๆได้เพราะว่าถ้าสัดส่วนใหญ่เราทำคะแนนได้ไม่ดีเนี่ยสัดส่วนเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยดึงเกรดเราให้ดีขึ้นสมมติว่ามีวิชาหนึ่งเนี่ยคะแนนสอบเขาแบ่งเป็น 60% แล้วก็อีก 20% เป็น participation อีก 20% เป็นคะแนนโปรเจกต์แต่เราเป็นคนที่ไม่ได้หัวไวด้านการทำข้อสอบขนาดนั้นเราก็ต้องดูแล้วว่าเราจะต้องทำ participation กับคะแนนโปรเจกต์ให้ได้เยอะที่สุดเผื่อว่าเราทำคะแนนสอบได้ไม่ดีไอ้ 40% เนี่ยจะได้ช่วยดึงเกรดเราก็หน่วยกิตกับเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยเป็น2 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเรียนเพื่อที่เราจะได้วางแผนการเรียนเราถูกแล้วก็เตรียมตัวให้ดีขึ้นต่อมาเป็นช่วงของการเรียนนะคะจริงก็มีเทคนิคทั้งหมด9 ข้อมาแนะนำเราเนี่ยเป็นคนที่สมาธิสั้นถ้าเจอวิชาที่เราแบบไม่ได้ให้ความสนใจขนาดนั้นสมัยเรียนก็คือหลับแล้วก็ตอนอยู่มหาลัยก็คือจดโน้ตไปเล่นมือถือไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเทคนิคที่เราจะแนะนำเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากจริงข้อแรกนะคะอ่านคอร์สเอาท์ไลน์เราต้องศึกษาหลักสูตรการเรียนเราให้ดีๆอ่านคอร์สเอาท์ไลน์ว่าอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างแต่ละคลาสอาจารย์แบ่งหัวข้อเป็นยังไงอันนี้สำคัญมากคือเราควรรู้ก่อนว่าอาจารย์เขาจะสอนเกี่ยวกับอะไรการที่เรารู้ว่าเราจะเรียนอะไรแล้วก็เตรียมใจไปก่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเข้าใจคอนเซ็ปต์ของคลาสนั้นได้ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเข้าคลาสไปแล้วปุ๊บเราก็แบบแบงค์ว่าวันนี้อาจารย์จะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอบางทีเราไม่ได้เตรียมใจมาเนี่ยพอเจอก็อาจจะแบบช็อกสมองก็จะรวนๆแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องแต่มันก็จะมีบางเคสที่อาจารย์เขาแจกคอร์สออนไลน์มาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้สอนตรงกับที่เขาวางแผนไว้อันนี้เราก็จะต้องปรับตัวตามอาจารย์ด้วย2อัดเสียงอาจารย์ถ้าวิชาไหนอาจารย์อนุญาตให้เราสามารถอัดเสียงได้อัดเลยจะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรอัดไว้ก่อนมีไว้ก่อนจะดีกว่าอย่างที่บอกไปคือเราเป็นคนที่สมาธิค่อนข้างสั้นในคลาสแต่ว่าตอนอยู่มหาลัยเนี่ยมือถือเหมือนเป็นหูคู่ที่2เลยคือถ้ามันเป็นคลาสที่น่าเบื่อเงี้ยพอเราเรียนไปเราก็จะแบบเริ่มเสียสมาธิแล้วแต่ว่าเราจะอัดเสียงอาจารย์ไว้เพื่อที่เราจะได้กลับมาฟังทีหลังตอนที่เรามีสมาธิมากกว่านี้แล้วก็การที่เรามี recording ของคลาสนั้นเนี่ยเราสามารถกลับมาฟังซ้ำได้เรื่อยๆมันมีประโยชน์สำหรับคนที่สมาธิสั้นหรือว่าความจำสั้นแบบเราเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เพื่อนเก่งๆเราใช้เหมือนกัน
3. จดโน้ตบนสไลด์หรือว่าชีทที่อาจารย์แจกให้เวลาเรียนแต่ก่อนเราก็เป็นประเภทที่จะชอบจดโน้ตบนแบบสมุดแต่ละวิชาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอหลังๆเนี่ยอาจารย์สอนเร็วขึ้นเราก็จะจดไม่ทันพอขึ้นมหาลัยกลายเป็นว่าสมุดแต่ละวิชาคือมีน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุดเล่มเดียวแล้วก็เป็นโน้ตรวมๆไว้ใช้แค่ช่วงสอบอะไรอย่างงี้แต่พอเรียนในคลาสอย่างเงี้ยเราก็จะจดแค่บนชีทที่อาจารย์แจกให้เลยการจดโน้ตบนสไลด์ที่อาจารย์แจกมันจะช่วยประหยัดเวลาทุกอย่างได้ดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเทอมสำคัญหรือว่าคอนเซปต์อะไรที่สำคัญเนี่ยอาจารย์เขาก็จะพิมพ์มาให้บนสไลด์แล้วเราก็แค่ฟังอาจารย์แล้วก็จดโน้ตเพิ่มอาจจะจดเป็นความหมายของคำศัพท์นั้นๆหรือว่าเป็นความหมายของคอนเซปต์นั้นๆอย่างเราเนี่ยก็คือจะจดโน้ตบนสไลด์ทุกสไลด์ถ้าเป็นไปได้แล้วก็จะพยายามฟังอาจารย์ว่าเขาพูดอะไรเขาแบบยกตัวอย่าง case study อะไรมาหรือเปล่าให้จดไว้ด้วยเราจะได้มีตัวอย่างเอาไว้ใช้เวลาที่เราเขียนข้อสอบหมายถึงเขียนคำตอบในข้อสอบ4. แยกสีปากกาหรือว่าไฮไลท์บางคนอย่างเงี้ยอาจจะถนัดการใช้ปากกาหลากสีบางคนอาจจะชอบใช้ปากกาสีดำแท่งเดียวแล้วก็ขีดไฮไลท์เอาหรือถ้าใครเป็นประเภทพกปากกาแท่งเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเขียนสัญลักษณ์อะไรเวลาที่เราจดโน้ตเช่นอันนี้เป็นคำศัพท์อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆคือพยายามทำสัญลักษณ์หรือว่าสีอะไรที่ทำให้มันดูแตกต่างเวลาที่เราอ่านอย่างเงี้ยเราจะได้หาข้อมูลได้เร็วขึ้นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเราจะได้ไม่เสียเวลาทำความเข้าใจใหม่ 5. ไม่รู้อะไรให้ถามนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ถามเลยอาจจะถามอาจารย์ก็ได้หรือว่าถ้าเป็นคนที่แบบเขินนิดนึงก็ถามเพื่อนที่เรียนเก่งๆแต่ว่าถ้าเราถามอาจารย์เนี่ยก็จะได้คำตอบที่เป๊ะกว่าหรือถ้าอาจารย์คลาสนั้นเขาใจดีเนี่ยเราอาจจะเก็บข้อสงสัยไว้แล้วก็ถามหลังคลาสก็ได้แต่บางทีอาจารย์บางท่านเขาก็อาจจะไม่ให้เราถามท้ายคลาสเลยสมมุติเราไปเขาอาจจะแบบทำไมไม่ตั้งใจเรียนในคลาสทำไมไม่ถามในคลาสอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าสไตล์การสอนของอาจารย์แต่ละท่านเขาเป็นยังไงแต่ทางนี้คือไม่ต้องกลัวที่จะถามนะไม่ต้องกลัวที่จะแสดงว่าเราไม่รู้สิ่งนี้เพราะว่าการที่เราถามไปเนี่ยมันเป็นการโชว์ความกระตือรือร้นว่าเราต้องการจะเข้าใจในสิ่งนั้นถ้าสมมติเรายกมือถามแล้วมีเพื่อนแบบทำไมแค่นี้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยปล่อยไปเลยเราก็แบบรับความรู้มาแล้วเราก็ตั้งใจทำคะแนนให้ดีแล้วก็เชิดเลย 6. จบคลาสต้องเข้าใจไม่ว่าคลาสนั้นจะเป็นคลาสที่เราตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟังแต่ว่าจบคลาสเนี่ยอย่างน้อยก็ควรรู้ว่าเมื่อกี้เรียนอะไรไปบ้างเราอาจจะไปทบทวนทีหลังก็ได้แต่เราจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนในคลาสนั้นๆก่อนที่คลาสต่อไปจะมาถึงอย่างเราเนี่ยถ้าคลาสนั้นไม่เข้าใจจริงๆเราก็จะไปไล่อ่านสไลด์ที่อาจารย์แจกให้แล้วก็อาจจะแบบถามเพื่อนว่าคอนเซปต์รวมๆมันคืออะไรจะไม่มีทางปล่อยให้มันแบงค์เด็ดขาดนะเพราะถ้าเนื้อหาตอนนึงมันหายไปจากหัวเราเนี่ยการที่เราจะปฏิปต่อเนื้อหาอันเก่ากับเนื้อหาที่จะมาถึงมันก็อาจจะยากมากขึ้นเพราะเรามีช่องโหว่ช่องว่างตรงนี้ใดๆก็คือจบคลาสควรเข้าใจนิดนึงว่าเมื่อกี้เรียนอะไรไปบ้างข้อ 7 สำคัญมากๆอย่าใช้วิกิพีเดีย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ช็อกสำหรับหลายคนแต่ว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าวิกิพีเดียมันมีข้อมูลทุกอย่างบนโลกมันก็อาจจะจริงที่มันมีข้อมูลทุกอย่างแต่วิกิพีเดียเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ที่อนุญาตให้ใครก็ได้มาแต่งเติมมาอีดิทมาลบเนื้อหาเราเองเนี่ยเองสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้เลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาเขียนในวิกิพีเดียเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามันมีความลำเอียงหรือเปล่าฉะนั้นเวลาเราทำโปรเจกต์หรือทำวิจัยแล้วเราเขียนว่าข้อมูลอ้างอิงมาจากวิกิพีเดียเนี่ยอันนี้เราจะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปแล้วแนะนำว่าถ้าสมมติหาข้อมูลไม่ได้จริงๆแล้ววิกิพีเดียมันมีข้อมูลคร่าวๆให้เราดูเนี่ยให้เลื่อนไปอ่านตรงแหล่งอ้างอิงว่าเขาเอามาจากไหนบางทีเขาก็จะใส่เป็นลิงก์ว่าเขาเอามาจากไหนเนี่ยเราก็เข้าไปอ่านในนั้นเลยหรือว่าถ้าเป็นหนังสือเราก็อาจจะแบบก๊อปชื่อหนังสือแล้วก็ไปหาเล่มนั้นอ่านเวลาที่เราทำโปรเจกต์หรือว่าวิจัยแล้วเราใส่แหล่งอ้างอิงมาจากหนังสือหรือว่าเป็นวิจัยที่ได้รับการรองรับแบบทั่วโลกมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการที่เราเขียนว่ามาจากวิกิพีเดียหรือว่า source Google อะไรเงี้ยมันไม่ได้ข้อ 8 นะคะ search เป็นภาษาอังกฤษบ้างบางเรื่องถ้าเราหาข้อมูลใน Google เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเจอ case study เยอะกว่าเพราะว่าบางหัวข้อในไทยมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้นการที่เราเสิร์ชข้อมูลแต่ภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลจำกัดแล้วก็บางทีอ่ะมันก็ไม่เพียงพอก็แนะนำให้ลองเสิร์ชข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะเพราะว่ามันจะมี case study จากต่างประเทศเยอะมากเราจะเจอข้อมูลเยอะกว่าการที่เราเสิร์ชแค่ภาษาไทยและข้อ 9 นะคะตั้งใจทำงานบอกเลยว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เดียวหรือกลุ่มเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจวิชานั้นๆได้ดีมากๆเพราะว่ามันคือการที่เรานำความรู้ที่เราเรียนจากคลาสมาประยุกต์ใช้บวกกับการทำรีเสิร์ชเพิ่มเติมด้วยมันจะทำให้เราเห็นภาพในสิ่งที่เราเรียนได้ดีขึ้นแถมมันยังมีเรื่องการทำผลงานแล้วก็ทำ presentation อะไรอย่างนี้อีกบางทีเราอาจจะต้องทำเป็นเล่มบางทีอาจจะต้องทำเป็น powerpoint มันจะทำให้เราสามารถฝึกสกิลที่เราจะต้องใช้ในชีวิตการทำงานจริงๆบอกเลยว่าการทำโปรเจกต์เนี่ยทำมากได้มากถ้าเราเจอเพื่อนที่ไม่ช่วย
ช่วยงานกลุ่มเนี่ยเราอาจจะต้องเหนื่อยกับการรับผิดชอบต่อความไม่รับผิดชอบของเพื่อนคนนั้นแต่ว่ามันจะดีต่อตัวเราจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะโชว์ออกมาทางคะแนนของเราหรือว่าความสำเร็จในชีวิตถ้าเราไม่ฝึกสกิลการทำงานตอนเรียนเนี่ยพอจบมาเราอาจจะต้องเสียเวลากับการทบทวนทุกอย่างใหม่การแบบฝึกสกิลใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราสามารถตั้งใจทำงานช่วงเรียนได้มันก็จะดีกับตัวเรามากกว่าโอเคตอนนี้เรามาถึงช่วงสอบกันแล้วซึ่งเทคนิคช่วงสอบเนี่ยเราจะมีหลักๆอยู่3ข้อแรกนะคะก็คือจดสรุปใหม่อีกรอบก่อนสอบเนี่ยเราจะจดโน้ตใหม่ทั้งหมดใส่สมุดแยกไว้เลยเรารู้สึกว่าการที่จดโน้ตใหม่มันจะทำให้เราได้ทบทวนอีกหลายๆรอบเพราะเราจะต้องอ่านใหม่ทั้งหมดแล้วเวลาจดโน้ตเนี่ยเราก็จะต้องทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้โน้ตสรุปที่มีความครบเครื่องมีความเข้าใจง่ายแล้วก็รู้เรื่องแล้วบางทีเวลาเราจดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นด้วยคือบางวิชามันอาจจะต้องใช้สกิลในการวิเคราะห์ใช่ไหมแต่บางวิชามันจะต้องใช้ความจำจริงๆแล้วเราอะรู้สึกว่าการที่เราจดด้วยลายมือตัวเองมันทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นแต่ก็แล้วแต่คนด้วยบางคนอาจจะชอบเขียนแต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะชอบพิมพ์ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันแต่ว่าเราควรทำโน้ตสรุปใหม่ทั้งหมดต่อมาข้อ2นะคะปิดการแจ้งเตือนโซเชียลมีเดียช่วงสอบเนี่ยเราควรลาขาดโลกโซเชียลสักพักเพราะว่าไอ้พวก notification เนี่ยมันทำให้เราเสียสมาธิได้ง่ายมากอย่างเราเนี่ยจะปิดโนติของ IG ไปเลยปิดมาตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วจนตอนเนี้ยก็คือยังไม่เปิดเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราแบบวางมือถือแล้วหงายหน้าไว้ IG มันเป็นอะไรที่เด้งมาเร็วอ่ะมันก็จะแบบเด้งว่ามีคน follow เด้งว่ามีคนไลค์เนี่ยมันเสียสมาธิง่ายมากบางทีช่วงอ่านหนังสือสอบเนี่ยเราอาจจะอยากเอามือถือไปไกลๆเลยแต่ดันมีโน้ตอยู่ในมือถือกลายเป็นว่าเราก็จะต้องเปิดมือถือดูตลอดซึ่งการปิด notification อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถดูโน้ตได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วอย่างตอนที่เราจะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยเราเลิกเล่น Facebook ไปเลยซึ่งพอเราเลิกเล่นปุ๊บเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นตอนนั้นก็เลยไม่ได้เล่น Facebook แบบ2 ปีข้อ3นะคะศึกษาสไตล์การอ่านหนังสือของตัวเองบางคนอาจจะถนัดอ่านหนังสือคนเดียวบางคนอาจจะชอบอ่านเป็นกลุ่มอย่างเราเนี่ยจะชอบอ่านคนเดียวมากกว่าเพราะถ้าสมมติไปอ่านหนังสือเป็นกลุ่มแต่ว่าเจอเพื่อนที่แบบชวนคุยชวนนอกเรื่องเนี่ยเราก็จะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเราไปแล้วเจอกลุ่มที่มีแต่คนตั้งใจก็สามารถไปได้เลยยิ่งถ้าสมมติไปแล้วเจอแต่เพื่อนเก่งๆเนี่ยเราก็สามารถถามนู่นถามนี่ได้แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนที่มีสมาธิช่วงกี่โมงนะคะบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือช่วงเช้าบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือช่วงกลางคืนอย่างจริงนี้จะชอบมีสมาธิหลัง4 ทุ่มขึ้นไปสไตล์การอ่านหนังสือของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันฉะนั้นก็หาวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองที่แบบได้ผลสำหรับตัวเองมากที่สุดแล้วก็เรื่องบรรยากาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากควรสร้างบรรยากาศให้เหมาะกับการอ่านหนังสือบางคนอยู่ในที่เงียบไปก็อาจจะไม่มีสมาธิอ่านหนังสือมันอาจจะต้องมี noise อะไรนิดนึงอย่างจริงนี้จะชอบเปิดอันนึงอ่ะมันเป็น concentration music อะไรเงี้ยเดี๋ยวจริงจะแปะลิงก์ไว้ให้สเต็ปการอ่านหนังสือสอบของเราจะมีอยู่4อย่างก็คืออันแรกจะเป็นสกิมสไลด์ทั้งหมดจะอ่านผ่านๆให้เห็นแบบหัวข้ออะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ระลึกว่าเราเคยเรียนอะไรมาบ้างพอสกิมทั้งหมดปุ๊บก็จะมาอ่านสไลด์ที่มันมีโน้ตแบบครบๆจะไม่ได้อ่านสไลด์เปล่าๆสเต็ปที่3ก็คือจดโน้ตสรุปแต่ว่าจดแบบแยกสมุดไว้แล้วก็จะจดไปแล้วก็อ่านสไลด์ไปการจดโน้ตสรุปมันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยบางคนอาจจะจดแบบเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่อย่างเราก็คือจะจดให้มันครีเอทีฟเข้าไว้เพราะว่าการจดโน้ตสรุปบางทีมันน่าเบื่อเราก็จะวาดอะไรนู่นนี่มันก็ทำให้สมองเราแล่นได้ดีขึ้นด้วยแนะนำว่าทำยังไงก็ได้ให้โน้ตอันนั้นอะมันรู้สึกว่ามันน่าอ่านสำหรับเราถ้าใครมีเวลาว่างมากหรือครีเอทีฟมากแล้วเป็นประเภทติ่งเนี่ยก็อาจจะแบบแปะรูปศิลปินก็ได้ว่าแบบเขาสอนอันนี้เราอยู่และสเต็ปสุดท้ายก็คืออ่านโน้ตสรุปของเราอ่านวนไปจนกว่าจะเข้าใจคอนเซปต์ทั้งหมดช่วงเรียนเนี่ยกลุ่มเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อให้จะเป็นเพื่อนสายเที่ยวแต่ว่าจะต้องรู้จักแยกแยะแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกการมีเพื่อนสายเที่ยวหรือว่าตัวเองเป็นสายเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเหลวเป๋วเสมอไปเพราะตอนเรียนเนี่ยเพื่อนของเราก็คือเป็นแก๊งเที่ยวเกือบหมดเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยถือคติว่า work hard play harder เวลาเที่ยวก็คือเที่ยวเต็มที่มากๆแต่พอช่วงสอบเนี่ยก็คือจะพากันอ่านหนังสือเกรดออกมาดีกันมากๆได้เกียรตินิยมกันครึ่งรุ่นแล้วก็รับปริญญากันแบบแฮปปี้สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากบอกน้องๆให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คือช่วงเรียนเนี่ยทำมากได้มากพอเรียนจบมามันจะเห็นได้จากชีวิตการทำงานเลยเพื่อนเราแต่ละคนที่ตั้งใจเรียนเนี่ยพอจบมาคนที่ไปเรียนต่อก็ได้คะแนนดีคนที่ทำงานเนี่ยก็คือทำงานเก่งมากๆแล้วก็คอนเน็กชันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆช่วงเรียนควรพยายามทำความรู้จักกับคนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องเราอาจจะไม่ต้องสนิทกับทุกคนเสมอไปแต่แค่แบบพอรู้จักกันไว้ดีกว่าพอจบมาปุ๊บเนี่ยเวลาทำงานอ่ะการมีคอนเน็กชันเยอะๆมันเป็นสิ่งที่แบบช่วยเราได้เยอะมากจริงๆแล้วก็สุดท้ายนะคะความพยายามไม่เคยทรยศใครคือถ้าสมมติว่าเราพยายามมากแล้วแต่เกรดมันยังออกมาไม่ได้อย่างที่เราหวังเนี่ยก็
ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ให้พยายามดูว่าเราบกพร่องตรงไหนไปแล้วค่อยๆแก้ไขมันแค่เรามีความพยายามแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็ดีมากแล้วคือเก่งมากแล้วก็ให้รักษาตรงนี้ไว้ต่อให้สุดท้ายแล้วเราเรียนจบมาแต่ว่าเกรดมันไม่ได้สูงจนได้เกียรตินิยมอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มัน matter สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราทำให้ตัวเองการได้เกรดดีๆหรือว่าได้เกียรตินิยมเนี่ยมันเป็นแค่รางวัลแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตก็หวังว่าที่เราพูดไปจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะการเรียนมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆต่อให้เราเรียนจบรับปริญญาแล้วเนี่ยพอมาวัยทำงานเราก็ยังต้องเรียนรู้เรื่อยๆอยู่ดีอย่างอันเนี้ยที่เราพูดอยู่เนี่ยเราเนี่ยก็คือเขียนทุกอย่างที่เราต้องการจะพูดให้น้องๆไว้ใน Google Doc มันก็คือการเตรียมตัวอย่างหนึ่งอะเหมือนเวลาเราจะทำ presentation อย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีซึ่งเนี่ยก็คือเรามา present ให้น้องๆฟังถ้ารู้สึกว่าตัวเองกำลังเครียดมากๆก็พยายามหาอะไรผ่อนคลายด้วยถ้าเราอ่านหนังสือโดยที่มีความเครียดเยอะๆอย่างเงี้ยสมองมันทำงานได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วก็หาเวลาคลายเครียดให้ตัวเองบ้างหาอะไรทำให้ตัวเองรู้สึก enjoy ดูอะไรตลกๆนี้ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะถ้าใครมีผลงานอะไรอยากอวดเราก็มาบอกได้เลยเราดีใจทุกครั้งที่แบบมีน้องๆมาบอกว่าที่จริงหนูติดคณะนี้แล้วหนูแบบสอบได้อันนี้ได้ท็อปวิชานี้แล้วอะไรเงี้ยคืออ่านแล้วมันชื่นใจอะยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านทุกปีการศึกษาไปได้ด้วย A ไม่ต้องดีเป็น A ก็สู้ๆกับทุกเรื่องนะคะ hard work will pay off จริงๆยังไงก็ไว้ว่าเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสู้ๆนะคะ간지러운 숨소리에 웃음이 나